สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับคลิปนี้เป็นการรีวิวในการเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับสืบเนื่องมาจาก FC นะครับมีคำถามเข้ามามากมายเลยนะครับว่าเปลี่ยนลูกปืนล้อแล้วทำไมใช้งานได้ไม่ถึงเดือนนะครับลูกปืนล้อก็แตกอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเล่าว่าทำไมมันถึงแตกทำไมมันถึงไม่ทนทานนะครับสำหรับลูกปืนล้อนะครับขั้นตอนในการตรวจเช็คก็ไปดูใน EP ที่ผ่านมานะครับขั้นตอนนี้จะเป็นการถอดตัวดุมล้อออกมาเพื่อเปลี่ยนลูกปืนล้อทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนลูกปืนล้อนะลูกปืนล้อมันจะมีอายุการใช้งานครับเมื่อมันแตกเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้อะไหล่ที่ต่อเนื่องเนี่ยมันเสียหายได้นะครับ อะไรที่เสียหายต่อเนื่องก็คือตัวเสื้อยึดคาลิเปอร์เบรกนะครับมันเวลาลูกปืนล้อแตกเนี่ยดุมของลูกปืนล้อมันจะขยับตัวได้นะครับเมื่อมันขยับตัวได้เนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยตัวจานคาลิเปอร์เบรกจานเบรกจานดิสเบรกเนี่ยมันจะไปสีไปโดนกับตัวเสื้อยึดคาลิเปอร์เบรกนะครับมันก็จะทำให้จานเบรกเป็นรอยแล้วก็เสื้อยึดคาลิเปอร์เบรกเป็นรอยด้วยนะครับเพราะว่าเหล็กไปสีกันกับเหล็กหรือว่าไปโดนกับเหล็กเนี่ยมันก็จะเกิดการสึกเกิดขึ้นนะครับไม่เพียงแต่ว่าลูกปืนล้อมันแตกแล้วมันทำความเสียหายเฉพาะลูกปืนนะครับมันทำความเสียหายระบบเบรกด้วยนะครับก็คือตัวเสื้อคาลิเปอร์กับจานเบรกนะครับอย่าลืมนะครับ มันไม่ได้เสียหายแค่นี้นะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับลูกปืนล้อมันไม่เหมือนลูกปืนล้อรถรุ่นใหม่ทุกทีนะครับไม่เหมือนกับลูกปืนล้อรถรุ่นเก่านะอย่างเช่นพวก TFR เป็นพวก Mighty เป็นพวก Big M นะครับพวก L200 นะฮะพวกนี้คือเป็นพวกรุ่นเก่าที่มีลูกปืนสองตลับนะครับตลับนอกกับตลับในหรือว่าตลับเล็กกับตลับใหญ่นะครับ ซึ่งจะใส่ประกบแล้วก็มีซีนแล้วก็มีฝาปิดนะครับแต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนาวาร่านะนิสสันนาวาร่าไม่ว่าจะเป็น D-Max นะครับไม่เป็น Vigo แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไททันนะครับพวกนี้เป็นลูกปืนแบบตลับใหญ่แล้วนะครับคล้ายๆกับรถเก๋งนะครับซึ่งรถที่จะทำการเปลี่ยนมันไม่เปลี่ยนเหมือนสมัยก่อนเราใช้ค้อนตีเสื้อลูกปืนตัวไหนออกเปลี่ยนใช่ไหมครับแล้วก็ตีกลับคืนมาแล้วก็เอาลูกปืนตัวนอกตัวในใส่เข้าไปของรถรุ่นใหม่เนี่ยมันตีไม่ได้นะครับเพราะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดที่ยาวกว่านะครับเราจะต้องใช้เครื่องไฮดรอลิกอัดออกไปนะครับในการเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือเปลี่ยนลูกปืนล้อมาแล้วทำไมใช้ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมถึงใช้ได้ไม่นานนะครับก่อนอื่นเลยต้องถอดดุมล้อออกมานะครับแล้วก็ใช้บล็อกตัวใหญ่นะครับเบอร์36นะครับเครื่องมือที่ใช้นะครับหลักๆเลยก็คือประแจแหวนข้างเบอร์17ประแจแหวนข้างเบอร์19นะครับแล้วก็ครีมดึงปิ้นนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วก็ประแจบล็อกเบอร์36เพื่อใช้ถอดเนี่ยฮะแกนดุมเผาแกนดุมนะครับซึ่งจะไปยึดตัวดุมกับตัวลูกปืนไว้นะครับถ้ามองกันผิวเผินเนี่ยมันคล้ายๆกับรถเก๋งขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหมครับเพียงแต่ว่ารถเก๋งขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันมีเผานะครับแกนเผาก็จะไปยึดกับสอดเข้าไปในรูของลูกปืน
แต่ตัวนี้มันจะสลับกลับมาเป็นดุมล้อมันสอดเข้าไปในรูกลางของลูกปืนนะแล้วก็มีน็อตเบอร์36ซึ่งเป็นน็อตตัวใหญ่มากเลยนะครับล็อกมันไว้นะครับเราจะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อจะทำการอัดแกนดุมล้อออกไปนะครับนี่ฮะถอดออกไปแล้วนะครับฉะนั้นเราจะต้องถอดตัวเซนเซอร์ออกมาให้หมดเลยนะฮะแล้วก็จะทำการอัดแกนลูกปืนออกไปนะครับเราอัดต้องใช้ไฮดรอลิกนะครับอัดออกไปนะครับอัดออกไปแล้วเราจะเจอเห็นไหมครับลูกปืนตัวที่ติดกับตัวดุมของดุมล้อนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนที่มันแตกนะครับอายุการใช้งานมันก็จะอยู่ประมาณ 180,000 โลนะครับ 180,000 โลถึง200,000 โลนะลูกปืนล้อมันก็จะเริ่มมีปัญหานะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเราด้วยนะครับถ้าเราขับขี่ในทางที่มีน้ำท่วมขังบ่อยๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดูจากสภาพของลูกปืนล้อคันนี้เนี่ยครับมันมีน้ำมันเข้าไปด้วยนะครับมันจะมีสีออกแดงๆก็คือสีสนิมนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีซีนปิดหัวของลูกปืนล้อมาหมดเลยนะครับมันเป็นตัวซีนคล้ายๆกับซีนล้อธรรมดาทั่วไปนะแต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็มันจะมีฝาปิดตัวน็อตที่ล็อกไอ้แกนของดุมล้ออีกทีนะครับก่อนที่ผมจะทำการอัดเสื้อลูกปืนนะเสื้อลูกปืนตัวไหนนะครับซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับมันจะมีปิ้นล็อกไว้นะครับเพราะป้องกันการหมายถึงการหลุดของเสื้อลูกปืนตัวไหนแต่ก็หลุดยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ไฮดรอลิกอัดออกไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมาทั้งนี้ทั้งนั้นมันใช้ปิ้นล็อกไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับเราต้องเอาปิ้นล็อกออกก่อนนะครับเห็นไหมปิ้นล็อกก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันรถทั่วไปนะครับทำแบบนี้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าไม่ว่าจะเป็นดีแม็กไม่ว่าจะเป็นไททันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อเราจะทำการอัดลูกปืนตัวในที่มันติดมากับดุมล้อออกเนี่ยผมจะต้องใช้จานนะครับจานดูดลูกปืนล้อนะครับเข้าไปนะครับเพื่อจะทำการอัดออกมานะครับซึ่งมันมีหลายวิธีนะถ้าเพื่อนๆไม่มีจานดูดเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะก็คือใช้ค้อนตีมลงไปซึ่งจะเสียเวลามากกว่านะแต่ว่าส่วนมากผมจะใช้จานดูดนะครับเพราะว่า1มันง่ายนะครับ2ก็คือมันไม่ทำความเสียหายให้กับแกนของดุมล้อนะครับมีคำถามมาว่าถ้าไม่มีไฮดรอลิกจะเปลี่ยนได้ไหมถ้าไม่มีไฮดรอลิกจะเปลี่ยนได้ไหมนะฮะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับใช้ความพยายามนะก็มีไฮดรอลิกจะดีกว่านะครับก็ต้องไปจ้างร้านที่มันมีไฮดรอลิกนะครับถ้าเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนลูกปืนล้อเองนะมันไม่เหมือนลูกปืนล้อสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเราไม่ต้องพึ่งพาไฮดรอลิกนะครับตอนผมเล่าเรื่องนี้เรื่องโจ๊กเรื่องหนึ่งไม่มีโจ๊กเรื่องจริงเลยนะครับตอนสมัยผมฝึกงานนะครับตอนนั้นมันมีรถนอกนะครับเป็น Toyota Levin
ซึ่งตอนนั้นลูกปืนล้อมันแตกนะครับแล้วก็ร้านที่ผมไปทำตอนนั้นผมเรียนอยู่นะฮะกำลังเรียนอยู่แล้วผมก็ไปฝึกงานนะครับร้านไม่มีไฮดรอลิกนะฮะแต่ว่าผมก็ยังงงว่าผมเปลี่ยนได้ยังไงนะผมใช้ปากกานะปากกาแต่ว่าเปลี่ยนยากมากเลยนะก็ช่วยกันกับหัวหน้าช่างเขาเก่งครับเขาก็บอกวิธีเนี่ยใช้ปากกาอัดออกมานะแต่ว่าโอ้โหใช้เวลานานมากเลยนะเพราะว่าจะต้องขันปากกาอัดเขาเรียกว่าไฮดรอลิกเมนนวลแบบเมนนวลนะครับซึ่งทำได้ยากมากนะแต่ว่าก็ทำได้นะครับเพียงแต่มันเสียเวลามากนะต่อหนึ่งข้างนี่ใช้เวลานานเลยเลยครับประมาณข้างละประมาณ3ชั่วโมงนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ถ้าใช้ไฮดรอลิกเนี่ยข้างหนึ่งตกประมาณ20 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือตลับลูกปืนที่เห็นไหมครับมันจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับมันคล้ายกับตลับลูกปืนของรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับซึ่งตัวตลับลูกปืนเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ถ้าเราใช้ปากกาอัดออกมาเนี่ยโอ้ใช้ระยะเวลานานมากนะครับผมเคล็ดลับของการเปลี่ยนนะครับข้อควรระวังข้อควรระวังก่อนขั้นตอนในการอัดลูกปืนล้อเข้ามาเนี่ยจะสังเกตนะลูกปืนล้อมันจะไม่มีซีนตัวในตัวนอกของลูกปืนล้อเลยนะครับมันใช้ซีนแยกต่างหากแล้วก็ฝาปิดต่างหากนะครับขั้นตอนในการอัดเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ตัวปอกลูกปืนตัวในหลุดนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับซึ่งเวลาผมอัดลงมาเนี่ยผมจะค่อยๆอัดมันลงไปนะครับแล้วก็ตัวตัวที่ประคองแกนลูกปืนเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับตัวนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับผมแล้วก็อีกทริคหนึ่งนะครับก็คือพออัดลงไปเสร็จเนี่ยเราต้องใส่จาระบีเข้าไปด้วยนะครับใส่จาระบีเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าจาระบีที่ติดมากับลูกปืนเนี่ยมันผมว่ามันมีปริมาณน้อยเกินไปนะครับเราต้องใส่เพิ่มนะครับบ่อยครั้งเลยมีคำถามว่าเปลี่ยนลูกปืนล้อทำไมมันใช้ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าลูกปืนล้อก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจะสังเกตได้นะลูกปืนล้อตัวใหม่เนี่ยมันจะมีปริมาณของจาระบีน้อยนะครับผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาใส่มาน้อยนะครับเราต้องใส่เพิ่มนะครับเราต้องใส่เพิ่มนะครับเราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเราก็ต้องใช้จาระบีอย่างดีหน่อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในนะครับหลังจากที่ผมอัดลูกปืนเข้าไปเนี่ยผมก็จะใส่ปินล็อกแล้วนะครับตัวนี้จะต้องใส่ปินล็อกเพื่อจะใส่ซีนนะครับซีนมันจะอยู่ข้างนอกนะครับซีนมันไม่ได้อยู่ติดกับตัวลูกปืนล้อนะครับผมเทคนิคที่สำคัญอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้มานานมากเลยนะมาตั้งแต่สมัยผมฝึกงานเลยนะเนื่องจากว่าผมมีอาจารย์ที่สอนมาดีนะครับเวลาผมอัดลูกปืนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะทำการขยับตัวเสื้อมันนะครับให้มันคล่องนะครับเพราะว่าถ้ามันฝืดเนี่ยมันอัดลงไปเนี่ยมันจะทำให้ปอกของลูกปืนเนี่ยแตกได้นะครับเวลาผมอัดลงไปเนี่ยผมจะหมุนนะสังเกตดูหลายๆคลิปนะครับผมจะหมุนตัวตัวของลูกปืนนะครับดูผมก็เรียกไม่ถูกแล้วดุมล้อคือมันอยู่คงที่ใช่ไหมครับตัวเสื้อของลูกปืนตัวนอกนี่ใช่ไหมผมจะหมุนนะครับผมจะหมุนทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะหรือว่าลูกปืนใดๆก็แล้วแต่นะครับผมจะหมุนนะครับหมุนแล้วก็มือซ้ายผมหมุนมือขวาผมก็จะโยกตัวไฮดรอลิกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือเทคนิคของผมนะครับ
ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับอันนี้ไม่ห่วงวิชานะก็เอาไปดัดแปลงใช้ดูนะครับมันก็จะทำให้ลูกปืนเราเนี่ยไม่แตกนะครับไม่แตกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องมีความชำนาญในการใส่นะครับถ้าไม่มีความชำนาญในการใส่เนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับผมตอนสุดท้ายนะครับที่เป็นหัวใจหลักเลยนะครับเป็นการขันลูกบล็อกเบอร์36นี่แหละครับตัวนี้จะเป็นการชี้เป็นชี้ตายว่าลูกปืนล้อมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับต้องขันแรงมากนะครับเรียกว่าด้ามขันเนี่ยต้องต่อแป๊บผมต่อแป๊บยาวประมาณเกือบ3 เมตรนะครับในการขันเข้าไปนะครับเมื่อขันเสร็จเนี่ยก็จะทำการย้ำหัวน็อตนะและทำการปิดดุมลูกปืนล้อนะครับการปิดดุมลูกปืนล้อเนี่ยต้องปิดให้สนิทนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้านะครับถ้าน้ำมันเข้ามันก็จะเสียนะครับมันเป็นลูกปืนแบบเขาเรียกว่าแบบปิดนะครับซึ่งในการอัด RB เนี่ยจะทำได้ยากลำบากมากเลยนะครับฉะนั้นเขาทำมาเพื่อเปลี่ยนโดยเฉพาะเลยนะครับไม่เหมือนรถรุ่นเก่ารถรุ่นเก่าเราสามารถที่จะอัด RB ได้นะครับเราจะใช้งานได้นานกว่านะครับและที่สำคัญลูกปืนรถรุ่นเก่ามีราคาที่ถูกกว่าและก็ใช้งานได้นานกว่าแปลกไหมแต่รถรุ่นใหม่เนี่ยมีราคาที่แพงกว่าแต่ใช้งานไม่นานเท่ารถรุ่นเก่าเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับก็เทคนิคต่างๆก็บอกให้หมดแล้วนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับลูกปืนล้อนะครับง่ายๆนะครับก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมยังไงก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับผมยังไม่ถูกบทกันมองเห็นเลยนะฮะยังไงช่วยนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม